สวัสดีค่ะวันนี้พลอยจะชวนเพื่อนๆนะคะทำเมนูเค้กมอคค่าค่ะเป็นเค้กสปันนะคะเนื้อนุ่มๆหอมกาแฟเข้ากันดีกับบัตเตอร์ครีมค่ะทำง่ายแล้วก็รสชาติอร่อยเหมือนเดิมเราไปเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่าค่ะเริ่มต้นนะคะทำเค้กกันก่อนละลายผงกาแฟนะคะ10กรัมค่ะกับน้ำร้อน10กรัมพักให้เย็นสนิทเลยนะคะวันนี้พลอยใช้ไข่ไก่เบอร์2นะคะทั้งหมด4ฟองค่ะน้ำตาลทรายค่ะ100กรัมแล้วก็กลิ่นวานิลาค่ะ1ช้อนชานมข้นจืดค่ะ40กรัมแล้วก็น้ำกาแฟค่ะที่เย็นสนิทแล้วนะคะ SP ค่ะ12กรัมนำมาป้ายที่ตะกร้อแบบนี้เลยนะแล้วเราก็จะตีทุกอย่างให้เข้ากันค่ะตีที่สปีดสูงสุดเลยจับเวลานะคะประมาณ5-8นาทีค่ะพอยแนะนำให้เพื่อนๆหา SP มาใช้นะคะช่วยให้ส่วนผสมค่ะตีเข้ากันได้ง่ายขึ้นและเค้กของเรานะก็จะนุ่มฟูค่ะ เราจะตีส่วนผสมไปเรื่อยๆเลยนะคะจนครบเวลาจะมีพักนะคะปาดอ่างสัก1รอบเนื้อก็จะข้นฟูและสีก็จะอ่อนลงค่ะพอเราตีครบเวลาแล้วนะคะเราก็จะได้เนื้อแบบนี้เลยค่ะใส่แป้งเค้กนะคะ90กรัมผงโกโก้5กรัมค่ะผงฟู1ช้อนชาแล้วก็เบกกิ้งโซดาค่ะครึ่งช้อนชาร่อนทุกอย่างรวมกันได้เลยค่ะ แล้วเรานะจะต้องใช้ตะกร้อค่ะวนแบบนี้นะก่อนที่จะเปิดเครื่องเพื่อไม่ให้แป้งฟุ้งกระจายค่ะตีสปีดกลางค่ะจับเวลานะ3-5นาทีพักเครื่องค่ะปาดอ่างสัก1-2ครั้งนะคะการทำสปันหัวใจของมันนะคะต้องปาดอ่างบ่อยๆส่วนผสมของเราก็คือจะเข้ากันดีขึ้นเค้กของเราก็จะไม่เป็นไตค่ะอบออกมาก็จะนุ่มฟูเลย พอครบเวลาแล้วนะคะปาดอ่างอีกสักครั้งค่ะเช็คนะคะส่วนผสมว่าเข้ากันดีหรือยังก่อนที่จะใส่น้ำมันลงไปค่ะ70กรัมเราจะค่อยๆนะคะเทน้ำมันลงไปเป็นสายแบบนี้นะไม่เทรวดเดียวนะคะหรือเพื่อนๆนะคะจะเปลี่ยนเป็นเนยละลายก็ได้เนยจะต้องอุ่นๆนะคะปริมาณเท่ากับน้ำมันเลยค่ะ ตีสปีดกลางนะคะอีก2นาทีแล้วก็เหมือนเดิมค่ะปาดอ่างกันอีกสักครั้งค่ะเช็คส่วนผสมให้เข้ากันพยายามไม่ให้ส่วนผสมมันนอนก้นนะคะพอได้เนื้อแบบนี้แล้วนะคะตีสปีดต่ำค่ะเพื่อตัดฟองอากาศอีกสัก1 นาทีถ้าตีได้แบบนี้นะคะเนื้อเค้กอบออกมานุ่มแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราไปเตรียมอบกันต่อเลย วันนี้นะคะพลอยใช้ถาดค่ะขนาด9x9ตัดกระดาษไขแบบนี้นะลองตรงก้นพิมพ์นะคะแล้วก็ด้านข้างเทเนื้อเค้กของเราลงไปได้เลยแล้วเรานะคะจะค่อยๆนะคะเกี่ยเนื้อเค้กให้เสมอกันทั้งถาดค่ะหาไม้นะคะมาวนไล่ฟองอากาศอีกสัก1 รอบเนื้อเค้กของเราก็จะได้ไม่มีฟองอากาศค่ะพลอยวอร์มเตาอบเอาไว้แล้วนะคะ นำเข้าอบนะคะไฟ160-170องศาค่ะประมาณ30-35นาทีไฟและเวลานะคะขึ้นอยู่กับเตาของเพื่อนๆอีกทีนะเช็คสุกด้วยการเอาไม้จิ้มดูค่ะถ้าไม่มีเค้กติดมาแสดงว่าสุกแล้วจากนั้นนะคะเอาออกมาพักในตะแกรงให้เย็นได้เลยดึงกระดาษไขออกแล้วก็พักให้เย็นสนิทเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะพักแล้วเค้กติดตะแกรงรอบหน้านะคะลองเพิ่มเวลาอบอีกหน่อยค่ะอบให้เค้กแห้งกว่านี้ก็จะไม่ติดตะแกรงแล้วค่ะจากนั้นเรามาทำบัตเตอร์ครีมกันต่อเลยใช้นมข้นจืดนะคะ20กรัมค่ะอุ่นให้ร้อนเลยนะใส่ผงกาแฟ5กรัมผงโกโก้5กรัมเกลือ1/8ช้อนชาค่ะ ละลายให้เข้ากันเลย แล้วก็ใส่กลิ่นวานิลา1ช้อนชาค่ะ แล้วก็พักส่วนนี้ให้เย็นสนิทเลยนะพลอยใช้เนยจืดนะคะ200กรัมค่ะเนยต้องเย็นนะคะข้อนี้สำคัญมากๆเลย แล้วก็ใช้หัวตีแบบใบไม้ค่ะ ตีสปีดสูงสุดเลยค่ะ จนเนยขึ้นฟูแบบนี้เลยนะ พอได้เนื้อแบบนี้แล้วใส่เนยขาวค่ะ50กรัมสูตรนี้เป็นสูตรบัตเตอร์ครีมทนร้อนนะคะถ้าไม่มีเนยขาวสามารถใช้เนยสดแทนได้แต่การทนร้อนก็จะน้อยลงค่ะ
จับเวลานะคะตี15-20นาทีจนเนยนะคะขึ้นฟูเป็น2-3เท่าจากตอนแรกระหว่างนี้มีพักปาดโถนะคะสัก1 รอบเพื่อให้เนยนะคะเข้ากันดีได้มากขึ้นระหว่างที่เราตีนะคะมันจะดูไม่ค่อยฟูเท่าไหร่เพื่อนๆไม่ต้องกังวลไปนะคะตีต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะพอฟูได้ที่แล้วก็จะได้เนื้อแบบนี้เลยนะ พอเราได้เนื้อแบบนี้แล้วใส่นมข้นหวานลงไปเลยค่ะ280กรัมเทลงไปเป็นสายแบบนี้นะคะต่อด้วยน้ำกาแฟค่ะเทลงไปเรื่อยๆเลยจับเวลานะคะตีต่ออีก2นาทีค่ะพักเครื่องนะคะปาดส่วนผสมให้เข้ากันอีกสักรอบแล้วเราก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันเลยตีสปีดต่ำค่ะสัก30วินาทีนะคะเพื่อตัดฟองอากาศเสร็จแล้วค่ะเราก็จะได้บัตเตอร์ครีมมัคค่าอร่อยๆแล้วเพื่อนๆสามารถปรับสัดส่วนของกาแฟแล้วก็ผงโกโก้ตามชอบได้เลยนะคะเราจะพักส่วนนี้เอาไว้ก่อนค่ะเค้กของเราเย็นสนิทแล้วค่ะพลอยจะสไลด์เค้กนะคะออกเป็น2 ชั้นแบบนี้เลยเพื่อนๆค่อยๆสไลด์เค้กนะคะระวังเนื้อเค้กขาด พอได้แบบนี้แล้วนะคะนำบัตเตอร์ครีมของเราค่ะมาบีบใส่ได้เลยบีบให้ทั่วๆเลยนะคะจากนั้นก็เกี่ยให้เสมอกันทั้งถาดเลยนำเค้กชั้นที่2มาวางค่ะบีบครีมให้ทั่วเลยแล้วเราก็เกี่ยให้เสมอเท่ากันเหมือนเดิมค่ะจากนั้นนะคะพลอยจะนำไปแช่เย็นค่ะให้เซ็ตตัวอย่างน้อย1 ชั่วโมงนะคะก่อนนำมาตัดเสิร์ฟ เค้กของเราเซ็ตตัวแล้วนะคะโรยผงโกโก้ด้านบนให้ทั่วๆเลยค่ะ นอกจากเพิ่มความสวยงามแล้วยังทำให้รสชาติอร่อยขึ้นด้วยค่ะ จากนั้นนะคะตัดขอบด้านข้างออกทั้ง4 ด้านเลย ใช้มีดลนไฟนะคะหรือชุบน้ำร้อนค่ะแล้วก็เช็ดนะคะมีดให้แห้งสนิทค่อยๆตัดไปเรื่อยๆเลยนะคะสำคัญนะคะเพื่อนๆต้องเช็ดมีดทุกครั้งที่เราตัดเค้กนะเค้กของเราก็จะได้สวยค่ะสูตรนี้นะคะพลอยตัดได้ประมาณ8 ชิ้นค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเค้กมอคค่าบอกเลยค่ะว่าสูตรนี้อร่อยมากๆแล้วก็บัตเตอร์ครีมนะคะไม่เลี่ยนเลย พลอยอยากให้เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ตอนนี้พลอยมีกลุ่มสอนทำขนมในแฟนเพจด้วยนะคะ สอนฟรีค่ะ อยากให้เพื่อนๆเข้ากลุ่มกัน ในกลุ่มนะคะจะมีเคล็ดลับเทคนิคแล้วก็สอนคำนวณต้นทุนด้วยค่ะ และอย่าลืมนะคะกดติดตามนะคะทั้งแฟนเพจและ YouTube นะ จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆค่ะพลอยฝากนะคะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำแล้วติดตรงไหนคอมเมนต์ได้เลยนะ เดี๋ยวพลอยมาตอบสำหรับวันนี้ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ